สรุปครับจากเนื้อหาที่เราได้ทำการแนะนำมาขั้นต้นเนี่ยเราก็จะได้ความรู้แล้วว่า1คือ AR เนี่ยคืออะไรนะครับ2ขั้นตอนการทำงานของ AR เป็นอย่างไร3องค์ประกอบของ AR เนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างและ4คือตัวอย่างการแสดงผลของ AR นะครับว่าจะแสดงในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับสำหรับคนที่อยากทำ AR แต่ไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนเลย www.innofirstclass.com เรามีเปิดคอร์สสอนอบรมพัฒนา AR นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นนักศึกษาผู้สนใจทั่วไปฟรีแลนซ์หรือผู้ประกอบธุรกิจนะครับผมสามารถที่จะเรียนได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมนะครับผมซึ่งสำหรับคนที่อยากทำ AR นะครับเรามีคอร์สตั้งแต่ AR ขั้นพื้นฐานนะครับการสแกน AR ในรูปแบบ Marker นะครับผมหรือคอร์สสร้าง AR ในรูปแบบสมุดระบายสีนะครับเพื่อนำไปใช้เป็นสื่อการเรียนรู้สื่อการเรียนการสอนหรือทำเป็นโปรดักต์ที่ปล่อยขายในบน App Store หรือ Google Play ได้เลยนะครับ3คอร์สสร้าง AR 3D ขั้นสูงคอร์สนี้เราจะรวบรวมการทำงาน AR ทั้งหมดนะครับการสร้าง AR ทั้งหมดสิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับเลยก็คือ1คือไฟล์ First Class Project AR ฟรีนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าต้องเรียนก่อนว่าเราเป็นผู้ให้บริการด้านการพัฒนาระบบแอปพลิเคชัน AR และมีประสบการณ์ในการพัฒนาโปรดักต์มาหลายชิ้นนะครับหลายผลงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราค้นคว้าทดลองและสร้างจริงมาแล้วนะครับเรารวบรวมซอร์สไฟล์ทั้งหมดที่จำเป็นในการพัฒนา AR เพื่อที่จะให้ผู้เรียนนำไปใช้ในการเรียนของในคลาสนะครับและต่อยอดในการพัฒนาโปรดักต์จริงในอนาคตหลังเรียนจบได้เลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์คุณมีความสามารถในเรื่องของการออกแบบกราฟิกหรือ 3D แต่คุณไม่มีพื้นฐานทางด้านโปรแกรมคุณก็สามารถที่จะนำไฟล์โปรเจกต์ตัวนี้ไปพัฒนาและรับงานในเรื่องของการพัฒนา AR ได้เช่นกันนะครับหรือท่านอาจารย์ที่ต้องการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบ AR ก็สามารถใช้ไฟล์ First Class Project AR ตัวนี้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมได้เช่นเดียวกันครับผมสามารถพัฒนา AR แบบ Single Marker ได้นะครับก็คือ Marker เดียวนะครับก็สามารถพัฒนาได้สามารถพัฒนา AR แบบ Multi Marker ได้ก็คือสมมุติว่าเรามี Marker กล้องตรวจจับเจอ4 Marker พร้อมกันก็สามารถแสดงผล AR ได้4 AR พร้อมกันได้เลยนะครับผม4 Marker ได้เลยสามารถพัฒนา AR แบบ Color Drawing ได้ก็คือสมุดระบายสีก็สามารถพัฒนาได้เลยนะครับในรูปแบบ AR หรือถ้าเป็นคอร์สสร้าง AR 3D ขั้นสูงเนี่ยเราก็จะสามารถพัฒนา AR ในรูปแบบ AR Core และ AR Kit ได้เลยนะครับ AR Core ก็คือบน Google Play เนี่ยการตรวจจับ AR แบบไม่ใช้ Marker เนี่ยตรวจจับที่พื้นเนี่ยเขาจะใช้คำว่า AR Core แต่ถ้าเป็น iOS เนี่ยเขาจะใช้คำว่า AR Kit นะครับผู้เรียนก็จะสามารถพัฒนาทั้ง AR Core และ AR Kit ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสามารถพัฒนา AR ได้ทั้งรูปแบบการทำงานบนระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าผู้เรียนจะต้องการพัฒนาAR บนคอมพิวเตอร์ที่เป็นระบบปฏิบัติการของ Windows หรือระบบปฏิบัติการของ Mac OS เนี่ยก็สามารถพัฒนาได้หมดเลยนะครับผมหรือผู้เรียนอยากจะพัฒนา AR ในรูปแบบแอปพลิเคชันเราก็สามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้ทั้งในรูปแบบแพลตฟอร์มของ Android และ iOS เช่นเดียวกันครับผมสำหรับผู้ที่เรียนไปแล้วต้องการที่จะหารายได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการสร้างรายได้ โดยการติดโฆษณามือถือนะครับสุดท้ายคือให้คำปรึกษาโปรเจกต์ AR หลังการอบรมจบนะครับ
เมื่อท่านอบรมจบไม่ว่าท่านจะเป็นฟรีแลนซ์เป็นอาจารย์เป็นนักศึกษาเป็นผู้สนใจทั่วไปหรือเป็นผู้ที่จะประกอบธุรกิจนะครับเราสามารถให้คำปรึกษาท่านได้ทั้งในรูปแบบแนวคิดคอนเซ็ปต์การพัฒนาปัญหาในการพัฒนาและการวางจำหน่ายนะครับเราให้คำปรึกษาฟรีหลังการอบรมเสร็จนะครับสิทธิพิเศษครับผู้ที่สมัครคอร์สภายในเดือนพฤษภาคมปี62นะครับรับส่วนลดทันที500 บาทนะครับเฉพาะสมัครในเดือนพฤษภาคมปี62และแจ้งว่าได้รับข่าวสารจากวิดีโอตัวนี้นะครับสิทธิ์นี้มีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าเราเปิดเป็นคอร์สสอนเนี่ยกลุ่มเล็กๆนะครับกลุ่ม 4-6 คนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มเร็วนะครับในการสอนในแต่ละคอร์สนะครับในแต่ละคลาสผู้สนใจสามารถเข้าไปรับชมข้อมูลได้ที่ www.innofirstclass.com/shortcut นะครับเราก็จะมีคอร์สต่างๆมากมายนะครับให้กับผู้เรียนได้ลองสมัครและลองศึกษาดูนะครับผมหรือสำหรับผู้ที่สนใจในการให้บริการด้านการพัฒนาระบบ AR ก็สามารถเข้ารับชมได้ที่ผลงานได้ที่ www.innopositive.com นะครับเราก็จะมีบริการมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น AR VR หรือแอปพลิเคชันอินเตอร์แอคทีฟต่างๆนะครับก็ลองสามารถเข้าไปรับชมและติดต่อมาได้ครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณผู้รับชมคลิปนะครับทุกท่านแล้วก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดขอบคุณครับผม